สวัสดีค่ะอยู่กับแป้งและรายการวิ c ชิ t แชทนะคะคุยวิทสบายๆสไตล์เด็กใส่สิงค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ศูนย์จุลินทรีย์วค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากนักวิจัยท่านหนึ่งนะคะท่านนี้นี่เองค่ะก็คือพี่ฟุกนะคะพี่ฟุกแนะนำตัวนิดนึงค่ะสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ฟุกนะคะสิริธรธีรเวชค่ะก็ทำงานอยู่ที่ศูนย์จุลินทรีย์นะคะภายใต้ศูนย์ความหลากหลายทางชีวภาพค่ะก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้อยากให้พี่ฟุกแนะนำเรื่องของศูนย์จุลินทรีย์ก่อนค่ะค่ะศูนย์จุลินทรีย์นะคะเราเป็นศูนย์เก็บรักษาแล้วก็รวบรวมสายพันธุ์จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะคะทั้งทางด้านอุตสาหกรรมเกษตรอาหารสิ่งแวดล้อมหรือว่าทางด้านยาแล้วก็พวกตอนนี้เริ่มมีทางด้านของผลิตภัณฑ์ความงามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะก่อนที่จะไปผลิตภัณฑ์ความงามเดี๋ยวขอถามนิดนึงเมื่อประมาณเร็วๆนี้ของเนี่ยมันมีการเซ็นสัญญาเซ็น MOU กับกรมประมงใช่ไหมคะใช่ค่ะเราเอาจุลินทรีย์ไปช่วยอะไรกับกรมประมงคะต้องบอกว่าเราเอาจุลินทรีย์ไปช่วยในเรื่องของการบำบัดนะคะน้ำในบ่อกุ้งในผลิตภัณฑ์ทางด้านสัตว์น้ำนะคะก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของบาซิลัสนะคะเข้าไปช่วยบาซิลัสนี่เหมือนแลคโตบาซิลัสในยาคูป่ะไม่ค่ะคนละอย่างกันแต่ก็เป็นแบคทีเรียเหมือนกันแต่ว่าคนละสายพันธุ์หน้าที่คนละแบบค่ะเดี๋ยววันหลังเราจะไปเยี่ยมชมศูนย์จุลินทรีย์ด้วยความยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีโอเคก็ของกรมประมงเขาก็เอาไปบำบัดน้ำเสียในบ่อกุ้งใช่ไหมคะเขาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็แจกจ่ายให้กับกลุ่มเกษตรกรค่ะเป็นผลิตภัณฑ์แบบไหนเป็นผงค่ะเป็นผงซึ่งจะเป็นไปโรยแล้วก็บำบัดใช่ค่ะเขามีทั้งผงแล้วจริงๆเขามีทั้งผงและน้ำนะคะค่ะโอเคเดี๋ยวไว้เราค่อยไปในเชิงลึกทางด้านเนื้อได้ค่ะอันนี้เรามาพูดถึงเรื่องความสวยความงามกันบ้างดีกว่าอันนี้คือแผ่นมาร์กหน้าใช่ไหมคะที่ทำจากจุลินทรีย์แล้วมันใช้จุลินทรีย์อะไรอะคะพี่ปุ๊กแต่เดิมนะคะเราอาจจะรู้จักกันในชื่อของ Acetobacter xylinum แต่ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าวิวัฒนาการของจุลินทรีย์เนี่ยเขามีการจัดจำแนกนักเทคโนโลยีมีการจัดจำแนกโหชื่อแปลกไปเยอะตอนนี้เราก็จะรู้จักกันในนามของกลุ่มโกมากตะอีแบคเตอร์ไซลินัสโกมากตะอีแบคเตอร์ไซลินัสค่ะก็จะยากมากมีชื่อเล่นไหมคะมีชื่อเล่นไหมพี่ฟุ๊กส่วนใหญ่เขาก็อาจจะเรียกเป็นแบคทีเรียวุ้นมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบคทีเรียวุ้นมะพร้าวใช่ค่ะอันนี้มันทำไมถึงเอามาทำแผ่นมาร์กหน้าได้พี่ฟุ๊กก็คือเกิดจากการที่เราเอาน้ำผักหรือน้ำผลไม้ก็ได้นะคะมาหมักลงไปเอาเชื้อตัวนี้ใส่ลงไปแล้วเชื้อเขาก็จะสร้างพวกเป็นแผ่นพวกเซลลูโลสขึ้นมานะคะก็จะได้มาเป็นพวกแผ่นมาร์กหน้าแบบนี้ค่ะเดี๋ยวก่อนแผ่นเซลลูโลสคืออะไรเหมือนเซลลูไลท์ไหมคนละเรื่องเซลลูไลท์นี่เอาได้จากที่ค่ะมีเยอะมากไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนอันเนี้ยถ้าเรารู้จักเราอาจจะรู้จักในนามของไบโอเซลลูโลสนะคะไบโอเซลลูโลสเนี่ยถ้าอย่างน้องแป้งรู้จักเซลลูโลสน้องแป้งรู้จักไหมว่ามันมาจากเราหาได้จากไหนบ้างเหมือนมันอยู่ในเป็นใยพืชอะไรอย่างนี้ป่ะใช่ถ้าเซลลูโลสเนี่ยก็คือผนังเซลล์ของพืชนะคะแต่ว่าอย่างมาร์กเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะได้ยินว่าเขาทำมาจากแผ่นกระดาษนะคะแต่ว่าถ้ากระดาษเนี่ยเราได้อะไรเราได้เซลลูโลสจากพืชเนี่ยแต่พืชเนี่ยเซลล์ที่เขาสร้างมาเนี่ยความบริสุทธิ์ของตัวเซลลูโลสเนี่ยเขาจะไม่บริสุทธิ์เขาอาจจะมีพวกสารพวกลิกนินเฮมิเซลลูโลสค่ะเข้ามาปนก็จะทำให้แผ่นกระดาษเนี่ยถ้าเราจับเนี่ยเหมือนบางทีกระดาษเนี่ยมันจะมีความหยาบใช่ไหมแต่อันนี้มันจะเป็นเซลลูโลสที่บริสุทธิ์เลยมันจะไม่มีพวกสารลิกนินสารอะไรพวกนี้เข้ามาปนเปื้อนเพราะฉะนั้นในการที่เราเอาไปทำแผ่นมาร์กอะค่ะความอุ้มน้ำหรือว่าการปลดปล่อยสารเนี่ยเขาก็จะดีมากกว่านะคะเขาเรียกอะไรนะความละเอียดของเส้นใยในเนี้ยจะมากกว่าตัวพืชเนี่ยประมาณ100 เท่าเพราะฉะนั้นการอุ้มน้ำอะไรพวกนี้เขาก็จะดีกว่าแล้วจุลินทรีย์มันมาเป็นทำเป็นเซลลูโลสได้ไงอ่ะพี่ปุ๊กบอกมันเกิดจากปฏิกิริยาในกระบวนการหมักเขาก็จะใช้น้ำตาลนะคะแล้วก็
ปลดปล่อยมาเป็นเส้นใยของ อ๋ เขา อเหมือนแบบแตงมุมเลยป่ะ ประมาณเนี้ยว่าแบบ ช่างเปรียบ มัน ค่ะ กินอะไรแล้วมันก็ปล่อยเป็นเส้นใยสร้างไปเรื่อย อาจจะประมาณถ้าประมาณนั้นน่ะก็ประมาณได้แบบนั้น ประมาณ ใช่ นั้นแบบนั้ ใช่ น ใช่ใช่ แล้วเราสามารถเก็บเกี่ยวอะเหมือนเป็นเก็บเกี่ยวใยแมงมุมเก็บเกี่ยวเซลลูโลสให้มาเป็นไอ้นี่ไงมันเราสร้างออกมาเป็นแผ่น ใช่ค่ะเขาจะสร้างเป็นแผ่นเลย แผ่นใหญ่ๆ เป็นแผ่นใหญ่ๆนะคือขึ้นอยู่กับขนาดดีกว่า อืม ว่าสมมติน้องแป้งใช้ถาดขนาดนี้ใช่ไหม อ๋อ แผ่นเขาก็จะสร้างมาขนาดนี้เลย ขนาดนี้ เราใช้ถาดขนาดนี้เขาก็จะสร้างอยู่ในถาด อืม ไซส์เป็นสี่เหลี่ยมก็จะแผ่นเป็นสี่เหลี่ยม แล้วเราต้อง อือฮึ ใช้จุลินทรีย์มีปริมาณไหมคะสมมติว่า อยากได้แผ่นใหญ่ต้องใส่ไป ป เท่าไห ก ร่ ติการใช้จุลินทรีย์ในผลิตภัณฑ์นะคะเขาจะใช้อยู่ที่ประมาณสัก0.5 ถึง 1% ของผลิตภัณฑ์ตั้งต้น อือฮึ แต่ก็ต้องมีความเข้มข้นของจุลินทรีย์ระดับหนึ่งนะคะ ไม่ใช่แบบมีน้อยๆแล้วไปใส่ก็ไม่ได้ เวลาเราใส่เราก็ต้องดูความเข้มข้นของเชื้อดู แน่ใจด้วยใช่ไหมว่ามันมีชีวิต อันที่หนึ่งต้องแน่ใจว่าเขามีชีวิต อันที่สองต้องแน่ใจว่าเขาบริสุทธิ์ อ๋ออุ๊ยต้องเวอร์จิน ใช่ใช่ ตายละ ต้องไม่มีเชื้อตัวอื่นปนเปื้อน โอเค ใช่ ก็จะออกมาเป็นแผ่นที่บริสุทธิ์ ใช่ค่ะใช่ แล้วหลัง ใช่ จากนั้นเราเอามาทำอะไรต่อคะ จากอันเนี้ยนะคะเราก็จะต้องเอามาเหมือนกันแช่มาล้างมาเอาสารพวกที่เป็นกรดเอามาอะไรพวกเนี้ยออกในแผ่นวุ้นเขาก็จะเอาไปตัดเข้ารูปขึ้นรูปค่ะได้อือฮึ แล้วเราก็มาเติมสารที่เราอยาก ใช่ ใส่ เราอยากจะใส่ลงไปอย่างมาร์คให้หน้าขาวให้คอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าเด้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่สารเข้าไป ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าของววเราเองของทางศูนย์นะคะดร.คนึงนิดก็ใช่ดร.ที่ออกไปเมื่อคราวที่แล้วใช่ค่ะก็ได้ทำเป็นงานวิจัยแล้ว ซึ่งพร้อมจะถ่ายทอดสู่ผู้ประกอบการ ถ้าเกิดว่าสนใจในผลิตภัณฑ์นะคะ ก่อนจะถ่ายทอดอันนี้แป้งดูก่อนได้ไหม ได้ค่ะ ขอลอง น้องแป้งลองแป้งจะดูความอันนี้อาจจะซ้อนกันเป็น2 ชั้นนะคะถ้าน้องแป้งจับน้องแป้งอาจจะดูว่าความชุ่มชื้นของเขาถ้ามาร์กหน้าบ่อยๆน้องแป้งถ้าทานจะถ้าเป็นกระดาษน้องแป้งอาจจะดูว่ามัน ใช่รู้สึกว่ามันแตกต่างจากกระดาษเนาะ ค่ะมันจะมีความนุ่มละมุน แล้วใยมันก็แบบกว้างๆแบบไงดีอะบอกไม่ แต่ ถูก พี่ แบบ จะให้ดู อ๋อมันแบบ มันนุ่มเลยแหละ มันนุ่มแบบมันสวยอะแล้วก็มันก็แบบมันไม่เหมือนกระดาษมันเป็นเหมือนตะข่ายค่ะ ถ้าเรามาร์กหน้าไปก็จะแบบแนบเนียนสนิทไปกับหน้าเรา ขอลองนิดนึง การซึมอย่างกระดาษบางทีเรามาร์กไปแป๊บนึงอาจจะดูแห้งๆแล้ว ใช่ แต่อันนี้เรามาร์กไปอาจจะใช้เวลาอยู่ได้นานค่อยๆซึมสารค่อยๆปลดปล่อยลงไปแหมอยากจะไปนอนมาร์กแล้วล่ะค่ะเนี่ยตอนนี้ โอเคเดี๋ยวพักกันมาร์กก่อนเดี๋ยวพอจบเนี่ยเดี๋ยวจะไปมาร์กเลยจะไปขอมาร์กเลย ได้ค่ะ ก่อนนะคะปิดไปก่อนแป๊บหนึ่งแล้วสมมติว่าถ้าเกิดมีคนอยากสนใจขอไอแผ่นเซลลูโลสเนี่ยไปทำเป็นแผ่นมาร์กหน้านี่จะต้องติดต่อยังไงคะพี่ปุ๊ก อันนี้ถ้าตัวแผ่นมาร์กหน้าเนี่ยเราไม่ได้มีบริการนะคะ เรามีเป็นตัวเชื้อที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตอันนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์จุลินทรีย์ค่ะเบอร์โทร025779034นะคะหรือว่าทิ้งข้อความไว้ที่อีเมล tistr_cc@tistr.or.th ได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่ปุ๊กวันนี้ได้ประโยชน์มากแล้วก็เดี๋ยวจะไปมาร์กหน้าละขอบคุณเช่นกันค่ะโอเคค่ะงั้นวันนี้เราขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเราก็จะขอไปเสริมความงามกันก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ